เป็นคนเรียนไม่เก่งนะขี้เกียจเรียนนะแต่ตอนทำงานอ่ะแม่ต้องเดินบอกว่าผ่อนบ้างใช่เดี๋ยวไว้ฟังไปเป็นเรียนหนาพี่เบียร์พี่ว่าชั่วโมงเดียวลาออกอ่ะแล้วพี่เบียร์ไม่มีเลยค่ะมี2 คนมี2 คนแล้วถ้าหนูมานี่คนไหนต้องออกคะเอาเขาออกเลยเหรอหนูเห็นพี่เบียร์แต่งงาน2 รอบเลยสวัสดีทุกคนเล่าให้ฟังนะคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการตามไปฟังตามไปดูรายการที่จะพาทุกคนนะคะไปล้วงลึกชีวิตประจำวันของคนที่เขาแบบประสบความสำเร็จไปล้วงลึกเคล็ดลับแล้วกันว่าแบบแต่ละวันนี่เขาทำอะไรทำยังไงมีเคล็ดลับอะไรที่ทำให้แบบเขาเป็นเขาในทุกวันนี้นะคะซึ่งวันนี้หน้าลิฟต์ที่ไม่ใช่ลิฟต์ทั่วไปแต่เป็นลิฟต์ของโรงแรมของคนที่เรากำลังจะไปตามติดเขากันซึ่งคนที่เราจะมาตามติดวันนี้นะคะคือพี่เบียร์ซึ่งจริงๆพี่เบียร์แบบน่ารักมากๆเลยแล้วก็พี่เบียร์เคยซื้อเสื้อเราด้วยแต่ว่าคุณอุดหนุนเสื้อน้องเขาได้ไหม10 ตัวได้20 ตัวได้20 ตัวชัวร์เปล่าเต็มใจแหละพี่เบียร์เต็มใจอันนี้ก็เดี๋ยวเรามารอพี่เขากันแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะวันนี้นะคะเราจะมาตาม CEO เบียร์ในวันหยุดไม่ใช่ตามพี่ลากออกไปแล้วกันง่ายดีดูว่าแบบวันนี้พี่เบียร์ทำอะไรบ้างหมายถึงว่าหนูรู้สึกว่าแบบชิดงงมากว่าพี่เบียร์ใช้ชีวิตยังไงเพราะรู้สึกว่าดูทำหลายอย่างงงมากว่าใช้พี่เบียร์ใช้ชีวิตยังไงหมายถึงว่าแบบเดาเอาวะไม่ทำหลายอย่างมากเป็นคนหลายโหมดเว้ยก่อนหน้านี้เอาย้อน10 ปีที่แล้วนะตอนนี้40ตอนช่วง30อ่ะพี่ทำงานหนักคือแบบทำงานวันละ8-9 ชั่วโมงอ่ะแล้วพี่ไม่เคยไปเที่ยวผับมาแบบตั้งแต่อายุแบบ18เที่ยวกลางคืนมาตลอดเป็นเด็กแบบตอนที่สมัยมหาลัยอ่ะก็จะแบบหนักอ่ะพอสักพักพี่มุ่งทำงานเร็วกระจกปุ๊บทำงานเพราะว่ากลัวว่าไม่ได้กลัวว่าจะไม่มีการนะตอนนั้นกลัวว่าแบบจะไม่เก่งตอนเรียนอยู่แม่ปลุกให้ไปเรียนเป็นคนเรียนไม่เก่งนะขี้เกียจเรียนนะแต่ตอนทำงานอ่ะแม่ต้องเดินบอกว่าผ่อนบ้างใช่แต่ว่าชอบทำงานมากกว่าเรียนว่าซีเรียสชอบทำงานมากชอบทำงานมากกว่าเรียนชอบกลับไปเที่ยวชอบกลับไปสังสรรค์กับเพื่อนวันนั้นเพิ่งดูPCK เนาะPCK เขาบอกเขาไม่แฮงเอาท์ใช่ป่ะทำไมทุกคนไม่แฮงเอาท์อ่ะตอนช่วงนั้นน่ะช่วงแบบ30เลยพี่ก็ไม่แฮงเอาท์นะไม่ไปเที่ยวไม่ไปเลยจนแบบรู้สึกว่าเราทำโปรอะไรมาบิสเนสอะไรมาได้กระดาษเราเลยเริ่มผ่อนมากเพราะไม่งั้นเดี๋ยวแบบมันจะเครียดตอนนั้นคือประเด็นคือมันมีโจทย์นะมันมีโรงแรมเก่ามากนะเป็นแบบเป็นอพาร์ตเมนต์ที่แบบเก่าแบบพ่อเขาก็บอกว่าเป็นรีโนเวทหน่อยปรากฏว่าในบริษัทนั้นนะที่โรงแรมเนี้ยบัญชีโรงแรมเนี้ยมันมีอยู่ประมาณ3-4 ล้านต้องรีโนเวทตึก200 ห้องอ่ะพอเหรอคะก็ไม่พออ่ะเราก็เลยใช้แบบวิธีแบบนี่นับลูกค้าแล้วก็รีโนเวทบางส่วนก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นน่ะก็อยากได้กำไรเยอะๆอยากให้แบบมีตังค์เหลือเยอะก็เลยไม่จ้างพนักงานเพราะจ้างไม่ไหวก็เลยขับเองหมดเลยนี่ฟังไปดูมาพี่เบียร์ว่าพี่เบียร์เป็นคนแบบ morning person ที่ให้ความสำคัญกับกิจวัตรทุกเช้าจริงปะจริงดิตื่นกี่โมงแบบถ้าทุกวันนี้อันกลับมาปัจจุบันวันนี้7เลยเหรอคะวันนี้สายหน่อยปกติอะปกติก็ปกติมากเลยบ้างก็จะตื่นแต่บางทีเรายังไม่ลุกมาทำงานแต่เราจะไปนั่งคิดนู่นคิดนี่งานบ้างอะไรบ้างหรือว่าบางทีก็อยู่ครอบครัวใช่ไหมลูกอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีเราเลิกงานดึกอะที่รูปแบบละเราเป็นเช้าเวลาเช้าบ้างก็ส่วนใหญ่ออฟฟิศเขาเข้า9 โมงออฟฟิศพี่ก็เนี่ยแหละ9 โมงก็เข้ามา8 โมงบ้างอะไรบ้างยกเว้นมีประชุมก็จะเข้าเช้าเราจะถ่ายตรงนี้ให้หมดเลยใช่ไหมไม่รู้อะไปเดินทางกันไม่ให้เปิดเลยเมื่อกี้เปิดแล้วก็เจอแล้วไงดีพี่ชอบเงินเลยอันนี้เจ๋งมากเลยอะจอเนี่ยคันนี้จะขายตอนนิกกี้นะเหรอพอดีพี่ซื้อคันใหม่มาแล้วขายตอนนิกกี้พี่นิกกี้เขาก็ซื้อรถบ่อยเหมือนกันชอบซื้อขายใช่นิกกี้มันซื้อรถไปแอคซื้อมาถ่าย YouTube อันนี้ก็เป็นกิจกรรมวันเสาร์อาทิตย์ของพี่เบียร์ใช่ไหมจะไปดูตามร้านอาหารกิจการตัวเองต่างๆใช่วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยปกติจะออกจากบ้านบางทีก็ไม่ได้สายกว่าวันธรรมดาแล้วคือหลายอย่างมันค่อยๆเพิ่มมาทีละอย่างใช่ปะ10 ปีแล้วไม่มีร้านอาหารนะร้านอาหารพวกทำ10 ปีเนี่ยก็ปีนี้เปิดเพิ่มขึ้น10 กว่าสาขาก็คือมันก็เพิ่มมา10 อย่างนั่นแหละจะเล็กจะใหญ่มันก็ธุรกิจหมดเราก็ไม่ทิ้งเยอะแล้ว YouTube นี่เกิดขึ้นจากอะไรนะ YouTube เกิดขึ้นจากว่างงานไม่ใช่ว่างงานมันก็ไม่ได้ว่างหรอกแต่โควิดอยู่บ้านแล้วก็ส่วนใหญ่ร้านพี่มันจะเป็นร้านที่มันต้องนั่งกินคนมานั่งไม่ได้ไงเป็นรัฐบาลสั่ง
เดี๋ยวแม่งเปิดเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดจำได้ไหมใช่ปวดหัวก็เลยแบบทำยังไงถึงจะบอกเขาว่าเราทำ delivery อาจจะโปรโมทยังไงอะตอนนั้นก็ไม่อยากใช้เงินไปจ้างอินฟลูเอนเซอร์มากเพราะว่าเราก็ไม่มีรายได้เลยก็เลยแบบทำแม่เองเลยแล้วเราก็จะแกะกล้องให้น้องไปแล้วนี่คนตัดน่าจะลำบากนิดนึงคลิปนี้ไม่ลำบากไปงี้เลยเหรอใช่นี่นะคะบรรยากาศร้านครับเนี่ยใครที่คิดว่าแบบพี่เบียร์ตังค์เยอะเนี่ยดูสิไม่มีสาขาเลยนี่นะคะมีห้อง private ด้วยนะฮะก็อันนี้คือเป็นหนึ่งในร้านอาหารพี่แล้วก็ไม่ค่อยได้มาสาขานี้เท่าไหร่ก็เลยแวะมากลางวันก็จะคนไม่ค่อยเยอะก็แบบถ้าเกิดมีอะไรจะคุยกับน้องได้แล้วก็เทสอาหารเราจับนี้ก่อนนี่นะให้มันไปงี้ตัวหักโฟะจับมันแน่นดึงเลยไงทำได้อ่ะเห็นบ้างนี่เป็นทาเลนต์อันนี้เละเลยอ่ะคนนี้เละเลยคนนี้เละเลยส่วนใหญ่พี่เบียร์จะเน้นแบบซื้อบริษัทซื้อแฟรนไชส์บ้างต่อยอดอย่างเจ๊แดงนี่คือแบบเจ๊แดงนี่คือเป็นสตรีทฟู้ดเนาะแล้วก็ป้าแดงมาจากรถเข็นเรื่องก็ไปบอกว่าอยากทำต้มตำอะไรเงี้ยเราจะมีแบรนด์ที่เราชอบเรามองว่ามันน่าจะมีคนอยากกินที่ไม่ใช่แค่เฉพาะจุฬาไม่ใช่แบบพวกเรานึกออกป่ะแบบไปไกลอะไรเงี้ยเราก็เลยไปคุยเขาก็จะแบบกังวลว่าแบบจะไปเปิดยังไงอะไรยังไงแต่ก่อนนั้นเลยเราต้องแบบมีบริษัทให้มันโอเคก่อนมีคนทำงานแน่ๆก่อนเราต้องมั่นใจก่อนว่าไม่ทำแบรนด์เขาเสียซึ่งทุกวันนี้ถ้ามีคอมเพลนก็จะไปบ่นที่ป้าแดงเยอะแบบป้าก็จะบอกว่าทำไมเด็กสาขานี้มันทำอย่างนี้อะไรเงี้ยนึกออกป่ะเราก็ต้องอธิบายให้แกฟังว่าแบบที่มันมีหลายสาขามันก็ต้องควบคุมกันเพราะว่าเราไม่ได้ทำจากโรงงานอะเรามือหมดอะตัดเองอะไรพวกนี้นั่นก็ต้องแบบย่างคอหมูบางทีมันก็ไม่ไปอะไรไปมันเป็นไปได้มัน human error ที่พี่บอกก็อธิบายแกฟังจนนี้แกก็ชินแล้วพี่ก็แบบแล้วป้าแดงไม่เคยโดนบ่นหรอก็มีนะแล้วทำไงอะป้าแดงก็ด่ากลับเลยมีวันที่แบบแย่ที่สุดในชีวิตที่แบบจำได้ไหมแย่สุดมีปะมีไหมแบบเครียดมากชีวิตนี้มีแรกตอนที่ทำงานก็เลยเข้าใจน้องๆคนที่แบบเหมือนแบบยังหาตัวเองไม่เจอพี่วันที่พี่ไปทำงานวันแรกที่พี่เล่าให้ฟังว่าเป็นรีโนเวทค่ะคือมันเครียดมากเพราะว่าเราต้องทำทั้งโรงแรมซึ่งจริงๆมันควรใช้ตังค์ตั้งแบบ20-30 ล้านพี่มีอยู่3-4 ล้านเนี่ยเราก็เครียดที่ว่าเราไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็กลัวด้วยเพราะตอนนั้นก็เหมือนแบบเข้าไปใหม่แล้วแบบยังเด็กแล้วก็ต้องทำงานผู้ใหญ่อะไรเงี้ยแต่ท้ายสุดแล้วอ่ะก็ทำไปอ่ะคือกรมแรงกำลังทำแล้วก็เหมือนแบบไม่รู้ก็ถามว่าพี่เป็นคนค่อนข้างตรงอ่ะไม่รู้ก็ถามไม่มีฟอร์มว่าแบบว่าเฮ้ยถามแล้วเดี๋ยวกลายเป็นโง่ไงจะไม่คิดอย่างนั้นเลยค่ะถ้าคิดอย่างเงี้ยพี่ว่ามันไม่เจริญนะจริงพัฒนายากไม่รู้ก็ถามจบแล้วมีวันที่แบบดีมากๆเลยครับแบบว่าดีที่สุดในชีวิตไม่มีมันยากมันก็ดีเรื่อยๆนะดีทุกวันมันก็ดีมันติดงานวันมีลูกวันแต่งงานอะไรแม่งเหนื่อยสุดเหนื่อยไม่แต่ดีเลยวันแต่งงานคือมันต้องรับแขกเว้ยเข้าใจป่ะบอกก่อนเลยนะสาวๆที่อยากแต่งงานแล้วแบบคุณนึกว่าภาพฝันไหมว่าต้องวันที่มีความสุขที่สุดในชีวิตเลยอย่างเงี้ยคือโอเคเว้ยมันคงมันก็มีความสุขแหละความสุขเว้ยแต่ว่าหนึ่งนะข้าวก็ไม่ได้กินนอนก็ไม่ได้นอนแล้วคือภาพมันจะไม่เหมือนที่เราคิดไปเว้ยอีกแป๊บนึงผ่านไปถึงสมมติปิดงานแล้วเฮ้ยยังไม่กินข้าวอยู่อ่ะมีวันแต่งงานนะคือมันเป็นแค่วันหนึ่งที่ณโมเมนต์นั้นเราอาจจะแบบถ้าจะจำไม่ได้แต่ว่าสิ่งที่จำได้คือภาพที่ออกมาหรือวิดีโอหรือคลิปอะไรอย่างเงี้ยก็เก็บรูปไว้เยอะด้วยพี่เบียร์แต่งงาน2 รอบด้วยพี่เบียร์แต่งงาน2 รอบด้วยคนเดียวนะ2 รอบแล้วตกใจตอนนี้ตกใจแล้วตอนนี้น้องตกใจแล้วอันนี้นิยามเรื่องความรักพี่นะพี่ว่าแบบเหมือนแบบเราแต่งงานไปแล้วเราอยากแต่งก็ได้อ่ะแล้วเราก็แค่จัด1 คนแล้วมันก็เหมือนงานเขาเรียกว่าไงนะงานครบรอบอ่ะจัดเมื่อไหร่ก็ได้คือเราก็ไม่ต้องทำให้เพราะแบบวันหนึ่งแล้วมันครั้งเดียวแล้วแบบหมดไปอะไรเงี้ยแต่พี่กำลังแบบเล็งนิกกี้มากก็จะมีแบบรับแบบนิกกี้ชอบโทรนอนคืนชอบโทรเล่าเรื่องสาวให้ฟังอ่ะมันชอบมาโทรเล่าเรื่องสาวพี่ฟังคือไม่ใช่คนเหงาว่าหรือเปล่าแล้วก็แบบได้ยินคุยก็จะแบบเดินมาใครอ่ะ
ไอ้นิกกี้ที่หลายทีนะมันมีอะไรนะ ขอคุยบางทีมันมีอะไรวะไอ้นั่นติดอ่านเลยอะเจ๊คือผมก็จะติดอ่านเหมือนเดิมครับอันนี้ช่องน้องฟังนะครับแล้วก็ใช้พี่เป็นตากล้องนะครับตอนนี้ใช่ฮะเอาให้ CEO มาเป็นตากล้องให้เรานะคะวันนี้เราเอาสบายแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวไว้ฟังไปเป็นเลขาพี่เบียร์ได้วันหนึ่งใครอยากเห็นน้องฟังเป็นเลขาพี่วันหนึ่งพี่ว่าชั่วโมงเดียวลาออกอ่ะไม่จริงหนูสู้งานมากนะพี่เบียร์เชิญขึ้นรถครับหนูแบบอดทนมากใช่เหรอใช่ไปลงรถนะคะขอบคุณค่ะง่ายไหมง่ายนี่คืองานเลขาเหรอใช่ใช่หนูทำได้หนูลาออกมาเป็นงานเลขาดีกว่าจริงหนูว่าน่าจะดีกว่าแล้วพี่เบียร์ไม่มีเลขามี2 คนมี2 คนแล้วถ้าหนูมานี่คนไหนต้องออกคะเอาเขาออกเลยเหรอเรียกว่าช่วยกันอย่างช่วยกันอันนี้เราอยู่กันที่โรงรถนะรถครับพี่ไม่ได้ใช้มานะลองผู้หญิงนี่น่าจะเป็นครั้งแรกเลยที่มาใช่เพราะว่ารถจะขับเฉพาะวันเสาร์ที่วันธรรมดาแต่นั่งรถตู้เนาะใช่อันนี้คือเป็นรถทั้งหมดอย่างเขายางมันจะมีแบบไปจอดไม่ได้ก็จะไปจอดแบบที่จุดตะเบ็ดตะปักแบบกันไอ้สิแล้วนี่เราจะมาทำอะไรกันนะเนี่ยพี่จะมาเปลี่ยนรถแล้วพี่จะแบบเอาขับเป็นบ้างแล้วเดี๋ยวจะไปตรวจร้านที่สยามอะไรอย่างเงี้ยให้เลือกว่าจะนั่งว่าจะเอาคันไหนไปวันนี้อยากนั่งคันไหนไปเดี๋ยวขับไปอยากนั่งสีเหลืองอ่ะไม่เคยนั่งอยากนั่งสีเหลืองเพราะอันนี้มันธรรมดาเนาะพอเช่เนาะมันใหญ่อ่ะตอนนี้เรากลับมาสู่ดิสแกรนด์สยามนะคะมาทำอะไรครับพี่เบียร์ตรวจเดินดูบรรยากาศดูเด็กๆวัยรุ่นครับน่าจะเป็นคนที่อายุเยอะที่สุดในสยามวันนี้พี่ต้องมาครับเดทแล้วก็มาดูร้านอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนร้านนี้ปล่อยให้หุ้นส่วนเขาจัดการไปถูกจะดีจะไม่ดียังไงก็อยู่ที่เขาพี่สอนมันอย่างหนึ่งไว้เรื่องนี้เรื่องจ่ายตังค์อ่ะคือปกติอ่ะกินเมื่อกี้มันจะมีลงไว้2แบบจะลงเป็นมาร์เก็ตติ้งอ่ะแล้วไปกินสมมติว่าพี่ไปกินอย่างเงี้ยพี่จะจ่ายมันจะได้ไม่งงแต่ถ้าวันนี้น้องมาพี่ถ่ายร้านพี่จะลงไปในเซนไว้ใช่แยกให้ถูกว่าอันเนี้ยเราใช้เป็นงบเป็นเองมันไม่ใช่เรื่องขี้เหนียวไม่ขี้เหนียวแต่ว่ามันต้องแยกให้ถูกแต่ฟิล์มเนี่ยอย่างที่ถ่ายคลิปอยู่เจอผู้หญิงมามันก็แอคเลยเอาจางจ่ายหมดนี่ก็บอกทำไมไม่ลงไปในเซนไว้บอกไม่เป็นไรครับพี่ผมจ่ายผมไม่ใช่เรื่องนั้นมันเป็นเรื่องว่ามันต้องแยกบัญชีถูกต้องจัดระเบียบไปตัวเองบัญชีสำคัญแค่ไหนมากพี่เนี่ยเป็นคนไม่เรียนบัญชีเก่งแต่ว่ารู้ที่คร่าวๆว่ามันตัวอะไร1 วันสำคัญขนาดไหนสำหรับการแบบประสบความสำเร็จในอนาคตอะไรเงี้ยสำหรับพี่นะคือพี่ว่าสิ่งที่สำคัญสุดคือเวลาพี่เป็นคนที่คิดว่าเวลาไม่ควรจะปล่อยให้มันแบบลอยๆไปแบบไม่ได้ทำอะไรอ่ะคือโอเคคุณนอนพักคุณอะไรได้ในวันนี้คงเหนื่อยนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคืออย่างที่เมื่อกี้ฟังก็บอกเองในคลิปพี่ก็มีที่บอกว่าอยากทำอะไรลองลงมือทำคือจะมีคนหลายคนน่ะน้องๆหลายคนที่แบบอยากจะทำนะได้แต่คิดแต่ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ลองในที่นี้ไม่ใช่หมายความว่าเอาตังค์ไปลงทุนนะลองศึกษาหาข้อมูลอะไรเงี้ยคือพี่ว่านี่เป็นสำคัญแล้วก็ลองถามลองไปคุยกับคนเก่งๆจริงๆไม่เจอคนไม่รู้จักใครก็ท่องในเน็ตได้ซึ่งออกแบบมันมีมากกว่าสมัยก่อนถูกปะพี่เชื่ออยู่ตลอดเลยว่าเวลาคือเรื่องสำคัญมากอย่าปล่อยนักทุกเวลามันลอยไปต่อให้คุณมีตังค์100 ล้าน10 ล้าน1,000 ล้านมาซื้อแบบเป็น25 ชั่วโมงไม่เป็นมันไม่ได้เวลาทุกคนไม่มีเท่ากันก็ถ้าอยากสำเร็จก็ลุกขึ้นมาหาอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อชีวิตเรานะคนดีกว่าเราสุดยอดไปเลยค่ะขอบคุณมากเลยนะคะพี่อุตส่าห์ให้มาตาม1 วันได้เลยขอบคุณครับได้เลยชอบไปดูกดไลค์กด Subscribe ไปดูช่องพี่เบียร์ด้วยบางไปออกมาเหมือนครับดูนะครับนี่สาวๆเยอะเนาะสาวๆเยอะมันงงผู้ชายบ้างผู้ชาย